แพลนอะไรไว้มักจะออกเป็นแบบจากหน้ามือเป็นหลังมือหมดเหม็นน่ะเฮ้ยอร่อยนะ Why do this โรงแรมนะเว้ยโรงแรมแกรนด์บาฟู ตอนนี้เราอยู่บาปูบาซาร์ซึ่งเป็นแหล่งช้อปปิ้งราคาถูกฟิลเหมือนประตูน้ำบ้านเราอะอยู่ตรงกลางซิตี้เซ็นเตอร์เลย ใกล้ๆฮาวามาลกับซิตี้พาเลสซึ่งเป็นจุดแลนด์มาร์คของใจปู นี่คือภาพการต่อรองกันเกิดขึ้น เมื่อกี้เขาเสนอราคามา 1,150 บาทเอ้ย 1,150 รูปีเซบูเราบอกว่าแพงไปดิสคาวไว้หน่อยเขาบอกว่าเขาลดได้50 รูปีเราก็เลยบอกว่าอ๋อ 1,100 รูปีเหรอโอเคเราไม่เอาพอเราก็ต้องจะหันหลังไปเขาหันมาเรียกเลยแล้วเขาก็บอกว่าแบบยูอยากได้เท่าไหร่กดเลขเลยอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยน่ารักว่ะ You open this cup. 1 minute. You want me to try right? Let me try นี่ โอ้โห He is Rajasthan. ชมกูเปราะเลยจ้ะ สวยครับ หัวน่ารักอ่ะ ของเต็มตัวแล้วจ้ะ วิ่งเลยนะ โอเคร้านแรกถือว่าเป็นการต่อราคาที่เมามันมากสำหรับคริสซี่ เรียกคนนู้นคนนี้มาคุยเลยอะ ลุงยังปิดร้านกลับบ้านแล้วอ่ะ คุ้มไหม ก็คุ้มเนี่ยน้ำมันดีอะแบบสุดท้ายเราออกมาได้ด้วยราคาที่เราต้องการ คือถ้าไม่ได้อ่ะหันหลังหนีอย่างเดียวเลยมันช้อปปิ้งเป็นยังไงบ้าง เหนื่อยอ่ะ เหนื่อย ไม่ใช่เหนื่อยแบบดูของแล้วเหนื่อยต่อราคา ต่อมันมากเลยเหรอ เราก็มันเขาก็มันคือแบบไม่มีใครยอมใคร วันนี้เบบีเสียหายไปเท่าไหร่ เท่าไหร่วะ3,000 รูปี ก็3,000 รูปีเองเหรอ วันนี้เสียหายไป 1,500 บาท เฮ้ย ก็ไม่เยอะนะเลยดีพอคิดเป็นบาทไทยอ่ะ ได้มาเสื้อกางเกงกำไรผ้าพันคอเครื่องประดับหัว เฮ้ย ได้กางเกง2 ตัวด้วย ทั้งหมดในราคา 1,500 บาทจ้าการ์ตูนน้ำให้ไม่ได้แพลตตินัมอย่าหวังที่นี่อินเดีย ความอินเดียความเป็นเมืองแบบชอบกินผักอ่ะคือเลือกเมนูที่เขียนว่า non vegetable แล้วนะคือ chicken quesadilla แล้วมันก็เขียนวงเล็บว่า non vegetable แต่พอเปิดเข้ามาปุ๊บมึงผักเยอะมากมึงนี่ผู้สั่ง non vegetable นะโอ้ยกินไงวะปวดหัวอีกแล้วสั่งเมนู non vegetable แต่ว่า vegetable ล้วนเลยจ้ะเมนูตอนนี้รู้สึกว่าแบบเหมือนเป็น2 วันที่แบบปวดหัวมากเพราะว่ามันหลายอย่างมากแบบที่เราไม่ได้คาดคิดอย่างหรือว่าตั้งแต่โฮลี่เมื่อวานแล้วที่จริงๆอ่ะคือตามแพลนนะโฮลี่มันคือวันนี้แต่ว่าอย่างบางเมืองเขาก็จะเล่นกันเมื่อวานอย่างเช่นเมืองเนี้ยเขาก็ดันเล่นกันเมื่อวานแต่เราก็ยังไม่ทันได้วางแพลนเลยว่าเราจะไปเล่นที่ไหนแต่มันเป็นเรื่องปกติของการเดินทางเนาะที่ว่าพอเราแพลนอะไรมาแล้วสุดท้ายถ้ามันไม่ได้เป็นไปตามแพลนเราก็ต้องกลิ้งเกลือกเอาข้างหน้าแล้วก็
ใช้ชีวิตกันต่อไปให้ได้ ซึ่งมันก็เป็นแบบนี้มา2 วันเต็มที่อยู่ที่นี่ก็คือแพลนอะไรไว้มักจะออกเป็นแบบจากหน้ามือเป็นหลังมือหมดเราก็ต้องแก้ปัญหาเอาดับหน้าหลายเรื่องเลย แต่ก็ไม่เป็นไรทุกอย่างที่ผิดพลาดมักจะออกมาดีเสมอนี่เชื่อมันมีข้อดีของมันอยู่ในตัวเสมอเราจะแค่ยังมองไม่เห็นแต่2 วันนี้คือแบบปวดหัวมากคือแบบแพลนอย่างหนึ่งออกมาอีกอย่างหนึ่งเราอยากไปที่นี่อยู่คนบอกให้ไปที่นี่อะไรอย่างเงี้ย ส่วนเมนูของผมเมื่อกี้คือไอ้ที่มันเป็นแบบเบอร์เกอร์ใช่ไหมคือมันเป็นฟิลเหมือนแบบลาบหมูก้อนทอดอะแล้วเอาไว้ตรงกลางไว้แต่มันเป็นแบบสไปซ์ของแบบอินเดียอร่อยดีไม่แย่นะถ้าเบื่ออาหารอินเดียเบื่ออะไรอย่างเงี้ยร้านนี้ก็มีแบบเม็กซิกันกับแบบอเมริกันเนี่ยแซนด์วิชมีอิตาเลียนด้วย Day 3 of being in Jaipur India so วันนี้ก็เรากำลังจะเช็คเอาท์ออกจาก Hyatt Regency Jaipur แอบเศร้าเหมือนกันนะเพราะว่าอยู่ที่นี่คือแบบรู้สึกถูกสปอยมากๆสถานที่ดีบริการดีอาหารดีมากๆแต่ว่าอย่างที่บอกคือเราอยากมาสัมผัสประสบการณ์ที่อินเดียทั้งแบบหรูหราแล้วก็แบบแบ็คแพคโฮสเทลเรากำลังจะออกไปผจญภัยที่อินเดียแบบเต็มรูปแบบตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันกลับเลย แผนของเราก็คือเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปจอร์จโบใช่ไหมแล้วเดี๋ยวพอเราเสร็จปุ๊บเราจะกลับมาที่นี่ใจเปิดเพื่อไปอัครา ไปดูทัชมาฮาล ใช่เราดูนะว่าจะเป็นยังไงบ้างแต่วันนี้ก็ขอบคุณที่นี่มากๆที่แบบดูแลเราดีมากๆจริงๆ ใช่ Hyatt Regency ใจเปิดนะ ทริปอินเดียแบบจริงจังแบบลุยๆที่ทุกคนต้องการก็จะเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปตอนนี้มาเช็คอินโรงแรมที่อยู่ในตัวเมืองแบบกลางตัวเมืองเพื่อมาอยู่แค่คืนหนึ่งแบบก่อนที่พรุ่งนี้จะเช็คเอาท์ออกไปเมืองจอร์จปูโอเคนะโอเคทุกคนราคาก็ไม่แพงเกินไปแล้วก็ไม่ได้ถูกจนน่ากลัวอยู่แบบห่างจากเมืองแบบ15 นาทีอะไรอย่างเงี้ยเพราะตอนนั้นที่เราอยู่ตรงนู้นมาทาง40 นาทีตอนนี้เราก็จะขยับเข้ามาในเมืองหน่อยคืนหนึ่งเพื่อที่วันนี้จะได้เก็บ attraction ต่างๆในตัวเมืองให้มากที่สุดก่อนที่พรุ่งนี้เราจะออกเดินทางเดี๋ยวเราจะกำลังไปที่อื่นกันแล้วแล้วก็จะออกไปจากที่นี่เมื่อกี้ก็เช็คอินเข้าโรงแรมเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ออกมาเที่ยวตรงฝั่งที่มันเป็นแบบ Old City Center อะแล้วก็ขึ้นรถมาสังเกตว่าที่นี่คนขับและไกด์ทุกคนอาจจะคุยโทรศัพท์กันตลอดเวลาแล้วก็อยู่ดีๆเนี่ยอยู่ดีก็จอดรถแล้วก็ลงไปเดินไหนก็ไม่รู้ลงไปแล้วก็ปล่อยเราทิ้งอยู่บนรถเยี่ยมันเดินดีว่ะตอนเช็คอินโรงแรมใช่ป่ะก็คือวางไฮโดรฟลาสเนี่ยเอาไว้ข้างล่างแป๊บเดียวเองเว้ยแล้วคือลงมาแล้วหายไปแล้ว แล้วก็เลยเดินมาถามฟรอนต์ว่าแบบแบบ you see ไหมแบบเนี่ย you see ไหมเนี่ย blue one you see ไหมไม่เห็นแล้วพอไม่เห็นเสร็จปุ๊บก็เลยเอาหายไปไหนวะก็เลยเอาหายแล้วก็เลยเดินขึ้นมาตรงนี้มาขึ้นมาบนรถแล้วก็บอกไกด์ว่าเดี๋ยวไปถามฟรอนต์ให้เพราะว่านี่เขาบอกว่าวางไว้ข้างล่างเขาก็เลยเดินไปถามฟรอนต์ให้พอเป็นคนอินเดียไปคุยคนอินเดียอยู่ดีก็หยิบออกมาจากข้างล่างขึ้นมาให้แล้วก็แบบคือเก็บใส่ใต้เก๊แล้วอะอะไรวะนี่ก็เลยแบบแล้วนี่หันมองหน้าเขาแล้วก็แบบ why do this โรงแรมนะเว้ยโรงแรมก็บอกน้ำยังเอาเลยไกด์บอกว่าเหมือนแบบพอเราถามเราโรงแรมไม่เข้าใจซึ่งแบบเราชี้ก็บอกน้ำแล้วบอกว่า have you seen this one a blue one เขาบอก no คือมันไม่ใช่ไม่เข้าใจอะถ้าไม่เข้าใจเขาน่าจะเอาคนอื่นที่คุยได้มาคุยกับเราแต่นี่เขาบอก no แบบไม่เห็นแต่พอเป็นไกด์เข้าไปคุยก็คือเจอเลยทันทีหยิบมาจากคือจิบมาจากข้างล่างเลยจ้ะงงมากว่าแต่ไกด์อะหายไปไหน ทิ้งเราอยู่บนรถนี่เขาต้องมั่นใจนะว่าเราจะไม่ได้อยู่ขับนั่งข้างหน้าแล้วขับรถเขาออกไปเลยอะเพราะว่าที่นี่เป็นแบบโยเกิร์ตที่โด่งดังของอินเดียเขาจะเรียกว่าแบบลัสซี่วาลาแล้วเป็นแบบใส่ในแก้วอย่างเงี้ยเป็นแก้วแบบเดี๋ยวมาลองชิมกันดีกว่าดื่มมันอร่อยนะ
อมแบบหอมนมอ่ะ เหมือนกินโยเกิร์ตแบบเวลาเราไปยุโรปอ่ะเป็นรสเดียวกันเลยเว้ย อร่อยว่ะไอ้เลิฟโซเมื่อกี้ถามไกด์ว่าผู้หญิงที่เนี่ย เวลาเขามี If จุ you ดสีแดง wear บนหน้า first ผากอะ sari, if you wear first sari, อ่ะฮะ then we first you wear sari and then by city palace. อ๋อไม่เป็นไร it's okay I wear this No, what you wear when you go dress. I just bought yesterday นะ อะไรอะ I went to Bapu Bazaar yesterday for shopping เนี่ยเมื่อกี้ถามไกด์ว่าผู้หญิงอะอินเดียเวลาเขาจะมีจุดสีแดงตรงหน้าผากแปลว่าอะไร เพราะว่าเห็นบางคนแบบมีบ้างไม่มีบ้างเขาบอกว่าจุดสีแดงตรงหน้าผากรวมไปถึงจุดสีแดงที่อยู่ตรงกลางหัวอย่างเงี้ยแปลว่าผู้หญิงที่แต่งงานแล้ว ซึ่งเหมือนเป็นแทนแหวนแหละ ก็คือเพราะว่าคนที่เนี่ยเขาใส่เครื่องประดับเยอะฉะนั้นอันที่จะบ่งบอกจริงๆว่าผู้หญิงคนนี้แต่งงานแล้วคือจุดสีแดงบนหน้าผากแล้วก็เรื่องที่เนี่ยผู้หญิงขับรถเป็นอะไรที่ไม่ค่อยเซฟเพราะว่าคนที่เนี่ยเขาจะมองผู้หญิงอะขับรถไม่ดีเหมือนขับรถไม่เก่งอะขับรถไม่แข็งแล้วจะสร้างอุบัติเหตุฉะนั้นเมื่อกี้ผ่านมาแล้วคือผู้หญิงอะขับรถนี่ก็เดานะว่าเขาน่าจะแบบไปเฉี่ยวชนผู้ชายหรือกลุ่มผู้ชายแล้วก็โหเมื่อกี้ผู้ชายประมาณ20คนอะลุมรถที่ผู้หญิงขับรถคนเดียวเพราะว่าแค่การที่เขาเป็นผู้หญิงขับรถอะเราก็อาจจะแค่แบบไปเฉี่ยวชนหรือขับไม่ดีหรืออะไรก็ตามซึ่งทำให้เห็นเลยว่าถ้าเป็นผู้หญิงขับรถที่เนี่ยก็คือต้องควรจะอย่างน้อยมีผู้ชายอยู่บนรถด้วยหรือว่าอาจจะต้องแบบขับแบบระวังมากๆเพราะถ้าเกิดไม่พอใจนิดนึงก็คือเป็น With เรื่อง this เลย kind of one. การฆ่าวัวในอินเดียถือว่าผิดกฎหมายร้ายแรง คนเลี้ยงที่ไม่มีกำลังเลี้ยงแล้วหรือไม่ต้องการวัวแล้ว ก็จะปล่อยวัวออกมา กลายเป็นวัวจรตามท้องถนนอย่างที่เห็นเลย ตอนนี้ก็อยู่ใน City Palace แล้ว โดย City Palace เนี่ยจะมีค่าเข้า2แบบแต่ว่าราคาจะเปลี่ยนเรื่อยๆนะฉะนั้นต้องคอยอัปเดตด้วยซึ่งราคามันจะมีอยู่2แบบที่1ก็คือเป็นแค่ภายนอกพระราชวังก็คือบริเวณทั้งหมดที่ไม่ใช่ในตัวพระราชวังซึ่งที่ซี่มาค่าเข้า700 รูปีต่อคนแต่ถ้าอยากได้เป็นแบบเข้าไปข้างในเลยในแต่ละห้องโดยเฉพาะห้องที่โด่งดังของที่ชื่อว่า Blue Room เนี่ยอันนี้ต้องจ่ายค่าเข้าที่แพงขึ้นซึ่งมันก็จะเข้าได้หลายๆห้องในพระราชวังเลยซึ่งอันนั้นอยู่ที่ 4,000 รูปีต่อคนแต่ว่าวันนี้เราเลือกที่จะดูแค่ภายนอกโดยที่เนี่ยจะมีประตู4 บานคือ1 2 3แล้วก็4ในแต่ละอันจะแทน4ฤดูของที่นี่คือหนาวฝนร้อนและร้อนมาก ข้างในนี้เราก็เข้าไปแล้วเมื่อกี้แต่มันเป็นส่วนที่ห้ามถ่ายรูปห้ามถ่ายวิดีโอก็เลยไม่ได้ถ่ายอะไรมาให้ดูกันแต่ว่ามันเป็นห้องเหมือนแบบห้องเฉลิมฉลอง The Succession to the Throne อะไรประมาณนั้นเหมือนห้องแบบเขาเรียกว่าภาษาไทยว่าอะไรอะเวลามีการผัดเปลี่ยนโถงพระโรง โถงท้องพระโรงโถง เหมือนท้องพระโรงไว้ทำแบบพิธีกรรมอะแบบเช่นเปลี่ยนถ่ายแบบอำนาจอะไรเงี้ยเปลี่ยนแบบมอบมงกันอะมอบมงกันที่ห้องเมื่อกี้เขาเลยไม่ให้ถ่ายแต่มันก็จะมีรูปปั้นไม่ใช่รูปปั้นเป็นรูปวาดของคิงตั้งแต่รุ่นแรกจนถึงรุ่นปัจจุบันอะไรอย่างงี้ซึ่งเป็นแบบรูปออริจินอลและรูปใหญ่มากนั่นแหละก็สนุกดีเมื่อกี้ได้เข้าไปอ่านเรื่องราวของคิงแต่ละคนอีกหนึ่งความรู้ก็คือบนยอดของ City Palace เนี่ยก็คือถ้าเกิดมีธงอยู่2 ผืนบนยอดเสาอะคือมหาราชาอยู่ที่ชัยพุระอันนี้แต่ถ้าเกิดมีแค่ผืนเดียวก็คือพระองค์ท่านไม่อยู่ที่นี่อยู่ที่อื่น เอาใส่กินก็ได้มีแพง150 แพงนี่ห้องน้ำสาธารณะ สวัสดีครับ มีห้องน้ำสาธารณะทุกคน เมนไม่ดีนะสโนไม่ดีเหม็นน่ะ อยู่ไป อ๋อลงแล้วนะ This is how
ถ้าจะมาพระราชวังสายลมดังๆของที่นี่ที่ชื่อว่าทาวามาวเนี่ยก็คือแนะนำว่าให้เรียกริกชอหรือตุ๊กๆอินเดียมานะเพราะมันไม่มีที่จอดมันอยู่ข้างถนนเลยแบบข้างถนนเลยอะฮาวามาวเป็นส่วนหนึ่งของ City Palace เพื่อให้สตรีชั้นสูงที่อาศัยอยู่ในวังสามารถมองออกมาเห็นชีวิตของผู้คนธรรมดาหรือเทศกาลต่างๆบนถนนนอกวังได้เพราะสตรีชั้นสูงต้องปฏิบัติตามกฎปูราดาซึ่งไม่ให้เปิดเผยใบหน้าในที่สาธารณะจะมีอยู่2คาเฟ่ที่ดังๆทุกคนชื่อว่าวินคาเฟ่กับทัชชูคาเฟ่ซึ่งวันนี้เรามาทัชชูคาเฟ่แต่ทั้งคู่อะเดาว่าอันนู้นก็จะมีเพราะว่าเนี้ยมันมีมินิมัมการสั่งว่าต้องอย่างน้อย500รูปีหรือคนละหนึ่งเมนูก็คือห้ามมันถ่ายรูปเฉยๆก็ห้ามมานั่งแบบ10 คนนั่งสั่งเครื่องดื่มเดียวอย่างนี้ไม่ได้คือทุกคนต้องสั่งอย่างน้อย1หรือไม่ก็อย่างน้อย500รูปีคือวันนี้บอกกับไกด์ว่าอยากเพ้นเทนหน้าที่มือแล้วสิ่งที่ไกด์บอกว่าได้จัดให้ไกด์ก็โทรศัพท์หาผู้หญิงคนนึงก็คุยกันภาษาอินเดียแล้วก็ไม่รู้เรื่องหรอกแล้วไกด์ก็บอกว่าเนี่ยให้พี่เคกับยายไปนั่งหน้าเพราะว่าเดี๋ยวจะไปรับคนเพ้นเทนหน้ามาให้นี่ก็งงๆอ้าวเราไม่ได้จะไปที่ร้านหรืออะไรอย่างนี้หรอเขาบอกว่าเดี๋ยวจะไปรับคนเพ้นเทนหน้ามาให้แล้วเขาก็มาถึงที่หนึ่งแล้วเขาก็จอดรถแล้วเขาก็ลงไปเลยแล้วเขาก็น่าจะแบบไปตามผู้หญิงคนนั้นมาจากร้านแล้วก็วันนี้เราก็เลยได้มาเพ้นเทนหน้ากันในรถและเจ้าตัวคนเพ้นเทนหน้าก็มาแล้วแล้วก็เป็นแบบเพ้นเทนหน้าถึงที่นะเป็นแบบเทนหน้า delivery มาก I love เสร็จแล้ว thank you Okay, dai. ว้าว เราขึ้นมาแจ็คเกอร์ฟอร์ด แจ็คเกอร์ฟอร์ดที่เป็นแบบแคนนอนที่ใหญ่ที่สุดที่เขาบอก ซึ่งอยู่ นะ สูงอะ ใช่ อยู่สูงเห็นวิวเมืองแบบวิวจากอากาศดีนะ อากาศดีว่ะ เป็นวิวสูงของเมืองเลยฉะนั้นถ้าอยากได้แบบถ่ายภาพถ่ายรูปชมวิวก็คือขึ้นมาบนนี้ได้ อยู่ใกล้ๆกับอาร์แมร์ฟอร์ดขึ้นมาทางเดียวกันโอ้ฮัลโหลเฮ้ย อุ๊ย ตกใจรู้ว่า โดนฝาดคอนะคะเขาเคลมว่าเป็นปืนใหญ่ที่ใหญ่ที่สุดในโลกอันนี้ก็คือจริงๆวันนี้คือวันที่เท่าไหร่นะ วันนี้วันที่ 28 ตอน 5 ทุ่ม 5 นาที อีกประมาณ 55 นาทีกำลังจะเข้าวันที่ 29 ซึ่งเป็นวันที่เรากำลังจะลงคลิปนี้ ใช่ ตอนนี้เรากำลัง final check คลิปอยู่เรามาเจอจุด error อันหนึ่งซึ่งทำให้เราเลยต้องมาอัดคลิปนี้แทน อย่างที่ทุกคนเห็นคลิปที่กรอแบบเร็วๆเมื่อกี้ใช่ปะจริงๆอ่ะมันเป็นการบ่นแบบชุดใหญ่แบบชุดใหญ่ไฟกระพริบของเรามาก ทั้งหงุดหงิดทั้งโมโห ทั้งเสียใจทั้งผิดหวังหลายอย่างมาก กลัวมันจะดูแบบรุนแรงไปหรือคนอาจจะฟังไม่รู้เรื่อง ก็เลยคิดว่าเราตัดสินใจมานั่งถ่ายคลิปกันวินาทีสุดท้าย เพื่อที่จะอธิบายทุกคนฟังว่าเกิดอะไรขึ้นแบบละเอียดดีๆแล้วก็ให้เข้าใจกันดีๆดีกว่าสิ่งที่เราพูดกันในคลิปเนี่ยคือมันเป็นการบ่นเกี่ยวกับการเดินทางของเรา2 คนในอินเดียแต่ว่ามันไม่ได้เป็นที่ประเทศไม่ได้เป็นที่อินเดียไม่ได้เป็นที่ผู้คน
แต่มันเป็นที่คนที่เราเดินทางด้วยบุคคลหลักๆนั้นก็คือไกด์ของเราเอง / คนขับรถเราหาไกด์คนนี้หรือคนขับรถคนนี้เนี่ยในอินเทอร์เน็ตซึ่งเราก็เจอคนนี้แล้วก็เป็นคนแรกที่ตอบเรา อ่ะตัดเข้าประเด็นเลยแล้วกันคือมันเป็นสิ่งที่ทุกคนน่ะเตือนกันแล้วในอินเทอร์เน็ตในการเที่ยวอินเดียว่าระวังเรื่องไกด์พาไปในที่ที่เขาได้ค่าคอมมิชชั่นและตัวซี่เองก็เตือนทุกคนในคลิป EP 1 ไปแล้ว สุดท้ายเราก็โดนจนได้ก็คือกับไกด์คนเนี้ยเราไม่ได้ไปสักที่หนึ่งที่เราอยากไปเลยเว้ยทุกคนร้านอาหารคาเฟ่ต่างๆที่เราเลือกกันไว้ว่าเราอยากไปอ่ะสุดท้ายเขาก็ไม่พาเราไปแล้วเขาก็บังคับเราไม่เชิงบังคับเราแต่ว่าขับรถพาเราไปในร้านที่เขาแบบได้ค่าคอมมิชชั่นอ่ะก็อย่างร้านเมื่อกี้ที่เราถ่ายให้ดูอ่ะร้าน Daniel's อ่ะก็เป็นร้านที่เราไม่ได้ตั้งใจจะไปเราตั้งใจจะไปอีกร้านนึงแต่เขาบอกว่าเอ้ยมันปิดแล้วเดี๋ยวพาไปอีกร้านนึงแล้วเขาก็พาเราไปเลยเว้ยแล้วสุดท้ายเราก็มารู้ว่ามันเป็นร้านที่เขาสนิทสนมแล้วเขาก็ได้ค่าคอมมิชชั่นจริงๆซึ่งมันเป็นร้านที่เราตัดสินใจลงเพราะว่ามันเป็นร้านที่อาหารไม่แย่นะทุกคนมันโอเคแต่แค่มันไม่ใช่ร้านที่เราแบบตั้งใจจะมาแล้วเราก็มารู้ทีหลังว่ามันก็เป็นร้านที่เขาพาลูกค้าทุกคนเขาไปก็คือเป็นรูทีนเลยอะแล้วเราก็เลยรู้สึกแบบเซ็งอะเราแพลนอะไรไว้อะก็คือเราไม่ได้ไปตามนั้นเลยเพราะว่าเขาแบบพาเราไปที่อื่นหมดเลยอะซึ่งมันก็เป็นหลาย ๆ ที่ที่เราอยากไปไหนแล้วเขาไม่พาไปเขาก็จะแบบที่นี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่าเชื่อเขาสิอันนี้ดีอันนี้ดีแล้วเขาก็พาไปเลยซึ่งมันก็มีหลาย ๆ มุมที่แบบเขาพาไปแล้วก็เหมือน แบบเขาพาไปแล้วก็คิดซี่เห็นแบบเจ้าหน้าที่ยัดเงินใส่มือเขาอันนี้แค่วันนี้นะทุกคนที่เราเจออะแล้วที่พีคกว่านั้นอะที่ทำให้เราแบบโมโหจริงๆอะจนเราต้องอัดคลิปบ่นเป็นชุดเมื่อกี้ก็เพราะว่าการตกลงกันเรื่องการจ่ายเงินที่ไม่ลงตัวณวันที่ภูเก็ตวันนั้นวันที่เราคุยกับคนขับรถคนนี้คือเขาบอกให้เราอะโอนเงินมาให้เขา 2,000 บาทเพื่อเป็นการมัดจำก่อนพอถึงวันที่เขาต้องมารับเราเขามารับเราแล้วเขาก็พาไปอย่างเนี้ยที่ทุกคนได้เห็นกันก็คือวันนี้หลังจากที่เรากินข้าวกันที่ Daniel เสร็จไม่ยังไม่เสร็จด้วยยังไม่เสร็จยังกินข้าวกันอยู่ที่โต๊ะเราเลยไม่ได้ถ่ายอะไรต่อเพราะคนเนี้ยมานั่งร่วมโต๊ะอาหารกับเราและขอเงินเราตรงนั้นคือต้องอธิบายก่อนว่าเขาแบ่งจ่ายเป็น3งวดคืองวดมัดจำที่จ่ายจากไทยเลยแล้วก็งวดที่2วันแรกของการเจอกันแล้วก็งวดที่3ช่วงวันท้ายๆตอนนี้เขาก็มาทวงงวดที่2จากเราแต่ตรงที่มีปัญหาก็คือเราไม่มีแคชพอที่จะจ่ายให้เขาเรา2คนเตรียมเงินมาสำหรับ9วันการเดินทางที่ค่อนข้างพอดีและเผื่อแล้วเราก็ไม่ได้ expect ดีกว่าเราไม่ได้ expect ว่าเราต้องจ่ายแคชทั้งก้อนใหญ่เนี่ยให้กับใครอีกคือถ้าทุกคนถามว่าอ้าวแล้วเราไม่มีเงินฉุกเฉินหรอเรามีบัตรเครดิตเรามีอะไรก็ตามที่ถ้าเกิดเผื่อฉุกเฉินอย่างเช่นเรื่อง medical เรื่องการจองโรงแรมเรื่องอะไรที่มันแบบนอกเหนือจากการใช้เงินสดที่เรามีอ่ะเรามีบัตรเครดิตและสิ่งที่เขาต้องการก็คือเขาต้องการเงินสดในราคาในหลักหมื่นซึ่งเรามีพอไหมมีแต่ถ้าเราให้เขาทั้งหมดเนี่ยอีกอาทิตย์หนึ่งที่เหลือของเราเนี่ยคือเราจะไม่มีเงินสดใช้เลยคือแบบจะเหลือน้อยมากๆซึ่งมันจะไม่มีปัญหาเลยถ้าเขาแจ้งมาจากไทยว่ารับแต่เงินสดนะเราก็จะแลกในจำนวนที่พอดีกับค่ารถเนี่ยให้เขาแต่ว่าตอนจองค่ามัดจำอ่ะก็จองแบบใช้การโอนอะไรตามปกติเขาก็บอกโอนได้อะไรเงี้ยแล้วคิดว่าโอเคงั้นงวดที่2และงวดที่3ก็คงเป็นการโอนตามปกติแล้วเขาก็ไม่มีการแจ้งว่าแบบ cash only พอมาถึงเขาก็บอกว่า no cash only เขาพูดอะไรนะ it's not my problem แล้วเขาบอกไปงั้นเดี๋ยวพาไปหา ATM ตอนดึกเลยตอน 3 ทุ่มกว่าแล้ว3 ทุ่มครึ่งแล้วเราไปหาตู้ ATM 2 ตู้ซึ่งก็ไม่สามารถกดเงินออกมาได้ด้วยสาเหตุอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันจนในท้ายที่สุดเขาก็เลยพูดว่าอ๋อโอเค you can transfer แล้วแบบเหมือนจะด่าเรามันโอนได้อะแต่ว่ามันแค่อยากได้เงินสดแล้วมันบังคับเราจนแบบจนขีดสุดอะให้เราต้องไปหาเงินสดให้มันให้ได้อะเราก็เลยแบบเซ็งอะที่แบบเอ้าทำไมทำแบบนี้อะทำไมต้องมาขยันขยอแล้วเกือบตีกันอยู่ในร้านอะเขาจะเอาเงินสดให้ได้ซึ่งตอนนั้นเราก็เองก็ไม่ได้อยากมีปัญหากับเขาเพราะว่า
เราต้องเดินทางกับเขาอีก3 วันเพื่อไปจอร์จปูแล้วก็เราต้องไปอัครากับเขาซึ่งมันแบบมันลองเจอร์นี่มากเราเลยยังไม่อยากแบบมีปัญหาอะไรกับเขาแล้วก็เราก็เลยเลือกที่จะคอมดาวน์แล้วก็ทำตรงนั้นให้แบบมันโอเคที่สุดอ่ะอันนี้แค่วันแรกที่เจอเขานะทุกคน แล้วก็มาบ่นชุดใหญ่ใส่กล้องเหมือนที่ทุกคนเห็น โอเคเล่าให้ฟังจบละกลับไปสู่คลิปหลักกัน เอาเป็นว่าพรุ่งนี้เรากำลังจะออกเดินทางไปจอร์จปูแล้วก็จะเป็นการเดินทาง6 ชั่วโมง บนรถเราจะไปลุยเองที่จอร์จปู4 วัน 3 คืนสำหรับตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราตัวบอทขับน้อยๆด้วยนะคะบอทขับน้อยๆในอินเดียใหญ่บ๊ายบายมาถึงเมืองจอร์จปูแล้ว เขาเปลี่ยนคนมารับเราเว้ย เมืองนี้เลยตรงนี้เขาบอกว่าเป็น Blue City ถ้ากูหน่อยได้ไหมอยากกลับบ้าน